네, 우리 옆에 분과 인사하겠습니다. 깨우며 세우는 사역을 합시다. 우리 신앙 고백하시겠습니다. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 예, 우리 선교사님 말씀하시는데 치앙라이 또 촌부리, 수라타니, 사모이 이렇게 우리 태국 전체에서 이렇게 줌으로 예배드리는 인원이 지금 여기 모인 인원보다 더 많다고 그래요. เห็นอาจารย์โจพูดแบบนี้นะครับว่าคนที่นมัสการทางออนไลน์กับเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระยองเชียงรายเชียงใหม่หรือสุราษฎร์ธานีสมุยนะครับรวมกันเนี่ยในออนไลน์มีเยอะกว่าออนไลน์นะครับ 자, 오늘 그 제목이 바울의 기도입니다. หัวข้อวันนี้คือคำอธิษฐานของเปาโลครับ 바울이 에베소 교인들을 향해서 기도하는 내용입니다. เป็นเนื้อหาที่เปาโลอธิษฐานเผื่อคนในคริสตจักรเอเฟซัส 여러분 잘 알겠지만 바울은 기독교 역사 속에서 없어서 안 될 인물입니다. เหมือนกับที่ทุกท่านรู้กันดีนะครับว่าเปาโลเนี่ยเป็นคนที่ไม่สามารถขาดไปได้จากประวัติศาสตร์คริสเตียนเกาหลี 그러니까 예수님 다음으로 복음 전파에 가장 큰 영향력을 끼친 사람이 사도 เพราะ 바울입니다. หนึ่งในคนที่ให้อิทธิพลในการประกาศข่าวประเสริฐมากที่สุดรองลงมาจากพระเยซูคือเปาโลครับ 신약 성경 27권 중에 14권을 썼으니까 ใน 엄청나죠. 17 เล่มของพระคัมภีร์ใหม่นั้นเขาเขียนไปแล้ว14 เล่ม 여러분 신약 성경에 27권 중에 14권이 바울이 쓴 편지가 들어간 거 성경으로 인정된 ใน 거거든요. 27 เล่มมี 14 เล่มครับที่ถูกเปาโลเขียนขึ้น 그래서 모든 신학자들이 조직 신학, 저도 이제 총신대하고 나왔는데 조직 신학의 가장 그 신론, 인간론, 기독론, 구원론, 교회론을 기록할 때 바울 서신을 가지고 기록합니다. เพราะฉะนั้นเวลาคิดพูดถึงศาสนาศาสตร์ระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ของมนุษย์ศาสตร์ของพระเจ้าศาสตร์ของคริสตจักรทุกอย่างเนี่ยล้วนมาจากจดหมายฝากของเปาโลทั้งนั้นครับ 그런 바울이 오늘 에베소 교인들을 향해서 기도하고 있습니다. แล้ววันนี้เปาโลผู้นั้นได้อธิษฐานเผื่อคริสตจักรเอเฟซัส 그래서 바울은 에베소를 통해 가지고 에베소 1장에는 이 구원의 축복이 얼마나 큰지 งั้นในพระธรรมเอเฟซัสบทที่1เนี่ยเขากำลังพูดถึงคำว่าพระพรแห่งความรอดนั้นยิ่งใหญ่แค่ไหน 에베소 2장을 통해서는 전도의 축복이 얼마나 큰지 บทที่2คือพระพรแห่งการประกาศครับ 또 에베소 3장은 선교해야 될 이유에 대해서 얘기하죠. ในบทที่3พูดถึงเหตุผลที่ทำไมเราต้องทำพันธกิจ 또 에베소 4장은 교회에 대한 중요성을 ในบ 얘기하죠. ทที่4พูดถึงความสำคัญของคริสตจักร 그 5장과 6장은 우리가 사회와 세상 속에서 영적 싸움을 제대로 해야 된다 얘기를 하고 บทที่ 있습니다. 5บทที่6พูดถึงการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณที่เราจำเป็นที่ต้องสู้รบในด้านโลกบนโลกใบนี้ครับ 그런 가운데 오늘 읽어드린 본문을 가지고 바울은 에베소 교인들에게 이 중요한 기도를 하고 있습니다. งั้นวันนี้ครับในบทที่1เปาโลกำลังอธิษฐานในสิ่งที่สำคัญมากๆให้กับคนในคริสตจักรเอเฟซัส 아마 선교사님도 그렇게 여러분을 위해서 기도하고 계실 겁니다. แน่นอนครับว่าอาจารย์โจก็คงจะอธิษฐานแบบนี้เผื่อเราเช่นกัน 자, 본론에 들어가서 첫 번째 เข้าสู่เนื้อหาครับในข้อที่ 바울은 어떤 기도를 1เปา 했을까요? โลอธิษฐานอะไรครับ 첫 번째 ข้อที่ 지혜와 계시의 영을 너에게 주사 하나님을 알게 하시고 1ขอให้ท่านทั้งหลายมีจิตใจที่ประกอบด้วยปัญญาและการสำแดงเพื่อท่านจะได้รู้จักพระองค์ 바울은 에베소 교인들에게 하나님이 지혜와 계시의 영을 줘가지고 하나님 제대로 너희가 알아가길 원한다. เปาโล 그 기도를 พูด 합니다. แบบนี้กับคนในเอเฟซัสครับว่าอยากจะให้ท่านทั้งหลายเนี่ยได้มีจิตใจที่มีปัญญาและมีการสำแดงเพื่อที่ท่านจะได้รู้จักกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น 여기서 지혜와 계시의 영이란 말은 어떤 뜬구름 잡는 신비주의를 얘기하는 게 아닙니다. สิ่งในนี้ไม่ได้พูดถึงอัศจรรย์นิยมนะครับที่พูดถึงปัญญาและการสำแดงเนี่ย 이미 예수 믿는 우리에게 와 있는 성령을 말하고 แต่ 있습니다. กำลังพูดถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราแล้ว 그 성령께서 우리를 진리 가운데 깨닫게 하신다는 거죠. และพระวิญญาณผู้นี้นะครับที่นำเราให้เข้าใจถึงสัจจะ 고린도서 3장 10절에 보면 너희 안에 하나님의 성령이 계신다 얘기하잖아요. ถ้าเราดูในพระธรรมโครินธ์นะครับบอกไว้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่ในท่าน 그리스도를 고백하면 요한복음 14장 16절 말씀처럼 진리의 성령이 영원토록 우리와 함께 하신다고 말씀하고 และ 있잖아요. ในพระธรรมยอห์นครับว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งความจริงนั้นทรงอยู่ในเราตลอดไปเป็นนิจ 요한복음 14장 26절에 보면 그가 너희에게 모든 것을 가르치고 내가 너희에게 말한 모든 것을 생각나게 하시리라 แล้วก็ 되어 บอกต่อ 있습니다. ครับว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะเป็นผู้ที่ทำให้เรานั้นตระหนักและรู้ทุกอย่างที่พระองค์ต้องการให้เรารู้ 저와 여러분이 예수 믿는 저와 여러분 속에 성령이 내재하고 계십니다. เราที่เชื่อในพระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอยู่ในเราครับ 그 성령께서 여러분에게 바른 진리, 바른 복음을 깨닫도록 방콕 예언교회로 인도하셨어요. และพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเราให้มาอยู่สู่คริสต
กับพระองค์อย่างถูกต้อง 지혜와 계시의 영이란 말은 요한일서 2장 20절과 27절에 보니까 이렇게 기록되어 ถ้า 있습니다. เราดูในพระธรรมหนึ่งยอห์นนะครับเขียนไว้แบบนี้ 그가 너희는 거룩하신 자에게 기름 부음을 받고 모든 것을 아느니라 이렇게 되어 있어요. ว่า 20절에 ในข้อที่ 20 นะครับ 27절에는 오직 그의 기름 부음이 모든 것을 너희에게 가르치며 또 참되고 거짓이 없으니 너희를 가르친 그대로 주 안에 거하라. ว่าเมื่อเรานั้น ของเรากล่าวโทษตัวเราพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่กว่าใจของเรานั้นพระองค์ทรงทราบทุกสิ่ง 첫 번째로 꼭 기억하셔야 됩니다. ขอให้เราจดจำไว้ครับ 하나님 내게 지혜와 계시의 영을 주사 하나님 제대로 알 수 있도록 하나님의 능력을 제대로 할 수 있도록 나에게 깨달음을 주세요. 그 기도를 항상 해야 됩니다. เราต้องอธิษฐานอยู่เสมอครับให้เรานั้นรู้ถึงขอให้เรานั้นมีสติปัญญามีการสำแดงและรู้จักกับพระเจ้าอย่างชัดเจน 여러분 하나님이 어떤 하나님입니까? พระเจ้าเป็นพระเจ้าแบบไหนครับทุกท่าน 바울이 여기서 말하는 하나님 제대로 알아라라는 말 속에서 하나님 어떤 เปา 하나님입니까? โลบอกว่าให้รู้จักกับพระเจ้าชัดเจนแล้วพระเจ้าที่ชัดเจนเนี่ยมันหมายถึงยังไง 에베소 1장 3절에 7절에 보니까 창세전에 우리를 그리스도 안에서 구원하도록 하나님의 자녀로 우리를 부르시도록 선택하셨다는 ใน 거예요. เอเฟซัสบทที่1ข้อ3ถึง7นะครับพระเจ้าผู้ทรงรู้จักทุกสิ่งทุกอย่างของเราตั้งแต่การก่อนการทรงสร้างนั้นทรงนำทุกสิ่งของเรา 에베소 2장 1절 10절에 보면은 하나님과 원수였던 우리 또 하나님의 진노 가운데 있었던 우리를 구원하셨다는 거예요. และในเอเฟซัสบทที่2นะครับเราที่เคยเป็นศัตรูของพระเจ้าแต่พระองค์กลับให้เรากลับมาอยู่ในพระองค์ 만약에 우리 신학생들이 สมมติว่านักศึกษาสถานศาสตร์เรานะครับ 선교사님한테 반기를 들었다. ต่อต้านอาจารย์โจ 더 나아가서는 원수 되었다. มากไปกว่านั้นเป็นศัตรูอาจารย์ 더 나아가서는 선교사님이 그 신학생에 대해서 진노했다. 진노란 말은 완전히 그거거든요. และโกรธ 그럼 어떻게 됩니까? มันจะเป็นยังไงครับ 더 깊게 얘기하면은 ถ้าพูดมากไปกว่านี้ 여러분 구광하고 그거는 적용할 수 없는 범위잖아, คื 그죠? อมันเป็นอยู่ในระหว่าง 원수 됐다. เทียบกันไม่ได้ 진노다 가운데 있다. สมควรแก่การลงโทษ 어제도 이게 그 행사를 하는데 뭡니까? 바자회 하는데 막 천둥 번개가 치는데요. 팡 하더라고. แล้วเมื่อวานงานตลาด74นะครับฝนก็ตกหนักมากฟ้าก็ร้อง 그것만 해도 엄청나잖아요. แค่นั้นก็หนักแล้ว 그랬던 우리를 구원하셨다. แต่เราที่เคยอยู่ท่ามกลางนั้นนะพระเจ้า 엄청난 거 아니겠습니까? สุดยอดแค่ 바울은 하나님 제대로 알길 เปา 원한다. โลบอกว่าอยากจะให้ 그 하나님은 어떤 하나님이냐? อย่างชัดเจนและพระเจ้าเป็นพระเจ้าแบบไหน 창세전 우리를 선택한 เป็น 하나님이잖아요. ผู้ที่ทรงเลือกเราตั้งแต่ก่อนการทรงสร้าง 진노와 저주 가운데 있는 우리를 구원하신 เรา 하나님이잖아요. ที่โดยวิสัยแล้วสมควรแก่การลงโทษแต่กลับได้รับความรอด 에베소 5장에 쭉 나오고 있습니다. 그 แล้ว 부분에 ใน 대해서. เอเฟซัสบทที่5ก็มี 바울은 ครับ 이 하나님의 놀라운 사랑을 알길 원해요. เปาโลต้องการที่จะให้รู้จักความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า 우리 때로는 한국에서도 보면 어린 아이가 4살짜리 5살짜리 아이가 부모님 마음을 어떻게 헤아릴 수 있겠어요? ในบางครั้งนะครับเด็กอายุ 2-3 ขวบเนี่ยเขาจะรู้จักใจของพ่อแม่ได้อย่างไรครับ 이거 먹지 말아라. อยากกินอันนี้นะ 일로 가면 안 อย่า 된다. ไปทางนี้นะ 자녀를 계속해서 이렇게 부모가 잔소리 하잖아요. แล้วพ่อแม่ก็จะบ่นลูกถูกไหมครับ 어떤 아이는 막 울면서 우리 엄마 아빠 아니야. บางคน 엄마 아니야. 아빠 ร้อง 아니야. ไห้สุดขีด 엄마 나만 미워하는 것 같아. 막 ว่าพ่อ 그러잖아요. แม่เนี่ยรังเกียจแต่เขา 어린아이가 어떻게 부모 마음을 이해하겠어요? เด็กจะไปเข้าใจใจของพ่อแม่ได้ยังไง 우리가 어떻게 하나님의 능력을 다 เรา 알겠어요? จะรู้จักฤทธิ์อนุภาพของพระเจ้าทั้งหมดได้ยังไง 다 알면 여기 안 있지. ถ้ารู้หมดก็ไม่มานั่งอยู่ตรงนี้หรอก 그래서 바울은 เพราะ 너 ฉะนั้นเปาโล 정말 하나님이 지혜와 계시의 영을 줘서 그 하나님이 너를 향해서 어떤 사랑을 베풀었는지를 알기를 원한다 이렇게 돼 บอก 있어요. แบบนี้ครับว่าต้องการให้เรารู้ถึงความรักของพระเจ้าจริง 그리스도를 통해서 우리를 모든 저주와 재앙 가운데서 구원하신 하나님 아닙니까? ๆ พระเจ้าเป็นผู้ที่ให้เราได้รับความรอดท่ามกลางคำสาปแช่ง 로마서 5장 8절 말씀처럼 우리가 죄인 되었을 ใน 때 ตอนที่เรายังเป็นคนบาป 그리스도를 통해서 우리를 구원하신 그 사랑 ความรักนั้นที่พระองค์ทรงให้พระคริดสิ้นพระชนม์เพื่อเรา 아까 우리 예배 준비 찬양 중에 그 사랑 ความรักแท้ 어떤 천사도 하늘의 권세도 ไม่ว่าจะเป็น 흑암도 사망도 우리를 헤아릴 수 없는 구원하신 그 เรา 사랑 หลุดพ้นออกมาจากความรักของพระองค์ได้ 그 사랑을 바울은 알기를 원하는 และเปาโล 거예요. บอกว่าอยากจะให้รู้จักถึงความ 여러분 รัก 첫 번째로 꼭 기억하셔야 นี่ 됩니다. คือสิ่งแรกที่เราควรที่จะต้องจดจำ 하나님의 능력을 제대로 알도록 우리가 ให้เรา 기도해야 รู้จัก 됩니다. ถึงฤทธานุภาพของพระเจ้าอย่างชัดเจน
그게 이사야 40장 12절에서 31절에 보니까 하나님의 능력은 무한대라고 얘기하잖아요. ในอิสยาห์บทที่40ข้อ12ถึง31นะครับฤทธานุภาพของพระเจ้านั้นเป็นนิรันดร์ 장로님 기도하셨어요. เหมือนกับที่ผู้ปกครองได้อธิษฐาน 77 놓고 기도했어요. อธิษฐานเพื่อ774 결혼 시작 놓고 อ 기도했어요. ธิษฐานเพื่อพิธี 성전 건축 놓고 อธิษ 기도했어요. ฐานเพื่อการ 어간 놓고 기도했어요. อธิษฐานเพื่อ 장례식 놓고 기도했어요. อธิษฐานเพื่อพิธีงานศพ 우리는 이해할 수 없어요. เราเข้าใจไม่ได้หรอกครับ 우리는 다 믿을 수 없어요. เราไม่สามารถเชื่อได้ทั้งหมด 하나님이 열방이란 말은 그 섬들이 150만 개라는데 그거를 떠오르는 먼지 같다고 생각하니 먼지 같다고 얘기하니까 떠오르는 먼지 하나로 เพ 보이는데요. ราะว่าในพระคัมภีร์ 전 세계 บอกแบบนี้ 섬이 ว่าเกาะทั่วโลกเป็นเพียงแค่เศษฝุ่นสำหรับพระเจ้า 우리는 뭐 이가 건물 하나를 지을 돈도 없잖아요. ของเราไม่มีแม้กระทั่งสร้างตึกด้วยซ้ 물론 이성장님 ำ 있겠지만은 แน่นอนว่าผู้ปกครองอีซองน่าจะมีเงินพอ 떠오르는 먼지래요. 섬들이. เป็นเพียงแค่ฝุ่นครับ 열방은 บรรดาประชาชาติ 한 통에 들어가는 물 가운데 한 물방울 เป็น 같다니까. แค่เพียงหยดน้ำหนึ่งหยด 바울은 이 하나님의 능력을 알기를 원하고 있어요. เปาโลต้องการที่จะให้คนรู้ครับว่า 지혜와 계시형을 주사 하나님을 알기를 원하고 있어요. คือต้องการที่จะให้เรานั้นมี 십자가에서 우리를 구원하신 그 사랑, การสำแดง 죄와 저주와 지옥 권세에서 우리를 구원하신 그 그리스도를 통해서 하신 그 사랑을 알기를 원하고 ให้ 있어요. รู้จักถึงความรักแท้ที่องค์พระเยซูคริสต์นั้นทรงทำให้สำเร็จบนไม้กางเขน 더 나아가서는 피곤치 않고 곤비치 않고 명철이 하나 없고 무한대이신 그 하나님의 능력을 알기를 원하고 และ 있어요. ต้องการที่จะให้รู้จักถึงฤทธานุภาพของพระเจ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด 그 축복 아시기 ขอ 바랍니다. ให้เรารู้จักพระพรนี้ครับ 이 복음의 능력을 알기를 원하고 ขอให้ 있어요. เรารู้จักถึงฤทธานุภาพ 복음은 모든 믿는 자에게 구주시는 하나님의 능력이라고 ข่าวประเสริฐ 얘기하잖아요. คือฤทธานุภาพของพระเจ้าที่ทรงมอบความรอดให้แก่ผู้คนที่เชื่อ 예, 길게 할 수는 없습니다. 그죠? พูดยาวไม่ได้ 두 번째, ข้อ 바울은 두 번째 기도를 하고 있어요. 2เปาโลได้อธิษฐานในอย่างที่2ครับ 본문에 쭉 나오죠. 18절에 เหมือนกับที่พูดไปในข้อที่ 너희 마음의 눈을 밝히사 이렇게 18 돼 ว่าข 있어요. อให้ตาใจของพวกท่านสว่างขึ้น 우리 마음에 눈이 있다는 거예요. ให้ตาใจครับตาเรามีใจครับ 그러시면서 부르심의 소망을 알기를 และ 원한다. ให้รู้จักถึงความหวังในการทรงเรียก 선교사님이 만약에 우리 바오 청년을 불렀어요. 전사님을. สมมติ 바오 อาจารย์โจเรียกเบา 불렀는데 เรียกแล้ว 선교사님 갔어. แล้วก็ไปหาอาจารย์โจ 선교사님 아무 말도 안 해. แล้วอาจารย์โจไม่พูดเลย 그럼 좀 이상하잖아요. งั้นแสดงว่ามันเริ่มแปลกแล้ว 지금 불렀을 때는 선교사님이 바오를 부른 이유가 있을 거 ในต 아니에요. อนเรียกเนี่ยมันต้องมีเหตุผลที่เรียก 너 이거 해. ให้ทำอันนี้อันนี้อันนี้ 어제 저기 봤더니요. 야, 무에서 유를 창조한 것 같아요. 방송 시스템이 정말 놀라워. โอ้รู้สึกระบบมีเดียคือจากไม่มีอะไรเลยกลายเป็นมีทุกสิ่งแล้วตอน 이 마이크가 지금 이게 음향이 우리가 보통 마이크 시스템이 아니에요. มัน 이거. จะดีกว่าที่นู่นด้วยซ้ 우리 이게 대예배 드리는 거 말고 그냥 실에서 하는 것보다 훨씬 좋아요. ำอ๋อดีกว่าที่ทำแต่ละแผนกเยอะเลย 영상 음질도 보세요. แล้วก็ดูคุณภาพกล้อง 저기 되게 복잡하거든요. แล้วก็ซับซ้อนมาก 제가 기계 둔치예요. คือจริงๆอาจารย์เป็นคนที่ไม่สนิทกับเครื่องจักร 근데 바울을 불러가지고 전도사로 또 저 일을 하도록 แล้ว 했잖아요. ก็เรียกให้ทำการนี้ 불렀을 때는 목적이 있다는 ใน 거예요. การเรียกมันต้องมีเป้าหมาย 너희 마음의 눈을 열어. ให้ขอให้ตาใจของ 하나님이 왜 부르신지 เพื่อท่านจะได้รู้ถึง 그 소명에 대해서 그 사명에 대해서 부르심의 어떤 기대에 대해서 바울은 알기를 원한다는 거예요. เราต้องการที่จะให้เรารู้สิ่งนี้ 그게 복음 전파 นั่นคือ 아니겠습니까? การประกาศข่าวประเสริฐ 중직자들은 교회를 해서 올인하는 거 ผู้ 아니겠습니까? นำคารวะอ๋อ 중직자들은 목회자를 해서 올인하는 거 아니겠습니까? 그게 끝이 아름다운 동직자 และนั่นแหละ 아니겠습니까? ครับคือผู้ร่วม 부르심의 목적이 있다는 거예요. มันมีเป้าหมายในการทรงเรียก 시간이 없기 때문에 เนื่องจากเวลาไม่พอ 불렀는데 뭐 เรียกแล้ว 중요한 걸 얘기 안 하면 이상한 เราไม่พูด 거잖아요. ในสิ่งที่สำคัญมันก็แปลก 근데 성경에 보니까 마음의 눈이 가려져 있어서 이게 안 보인다는 거예요. แต่ถ้าเราดูในพระคัมภีร์นะครับ 요한일서 2장 16절에도 보면 육신의 정욕, 안목의 정욕, 이생의 자랑 때문에 안 보여요. เขียนไว้แบบนี้นะครับในพระธรรม1 ยอห์นบทที่2เขียนข้อที่16นะครับเพราะว่าทุกสิ่งที่อยู่ในโลกคือตัณหาของเนื้อหนังและตัณหาของตาและความทะนงในลาภยศไม่ได้มาจากพระบิดาแต่มาจากโลก 마태복음 13장 18절 23절에 보면 길가밭, 돌밭, 가시밭, 옥토밭 때문에 안 보이는 거라. ถ้าเราดูในมัทธิวบทที่13ข้อ18ถึง18ถึง23นะครับมีทางมากมายครับ 제가 살고 있는 전셋집 사장님, 여사 사장님인데 70 넘으셨는데
이런 건물을 21채를 가지고 있어요. 더 있어요 อา 아마. จารย์เคยเช่าห้องอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ 불신자예요. เขามีตึก10 우리 전세금 안 돌려져 가지고 계속 제가 지금 만나고 있어요. แล้วอาจารย์ก็ไปเจอเขาตลอด 그 제가 복음을 계속 전하고 แล้ว 있거든요. อาจารย์ก็ประกาศข่าวประเสริฐกับเขาอยู่ 우리 집 사람이 하는 말이 그거예요. แล้วภรรยา 지금 복음 전할 때냐? ว่ามันใช่เวลา 돈 받아내야지. ต้องไปหาเงินมา 그 최근에 만나가지고 사장님이 정말 고민. 나는 사장님 보면 고민 딱 한 가지겠다. แล้วก็ล่าสุดไปเจอแล้วอาจารย์ก็พูดแบบนี้ 이게 지금 돈이 융통이 안 돼가지고요. 집을 수십 채를 가지고 있어요. คือเขาเนี่ยมีบ้านประมาณ10หลังนะครับ 완전히 얼굴이 찌들들 แต่ 찌들렸어요. ว่ามันโลด 가시밭 돌밭 길가 봐줘요. 고민스럽다 내가. แล้วอาจารย์ก็บอกว่า 아무리 이게 복음 얘기해도 안 들어와요. 안 ไม่ว่า 들어올 จะ 줄. ประกาศข่าวประเสริฐแบบไหนมันก็ไม่เข้าสักที 지금 계속 만나고 있습니다. พื้นที่ที่ลง 예 체질 때문에 เพราะอุปนิสัยเรา 다시 정리합니다. เรียบเรียงใหม่เลยครับ 우리는 날마다 하나님의 능력 알도록 기도하셔야 ใน 됩니다. ทุกๆวันขอให้เราอธิษฐานเพื่อให้เรารู้จักถึงฤทธิภาพของพระ 두 번째는 우리의 부르심에 하나님이 왜 우리를 부르셨는지에 대한 소명, 사명 의식을 날마다 확인하고 그 속에 들어가야 อย่าง 됩니다. ที่สองในทุกๆวันเราจำเป็นที่ต้องรู้ถึงหน้าที่และการทรงเรียกที่พระเจ้าทรงเรียกเรา 바울은 그게 어떤 방법이든 간에 복음 전파라고 얘기하고 เปา 있어요. โลบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้เพื่อการประกาศข่าวประเสริฐ 마태복음 4장 19절 사랑 남는 업으로 แล้วให้กลายเป็นผู้หาคนดังหา 나를 따라오라는 내가 사랑 남는 어부가 되게 คน 하리라. ตามเรามา 갈라디아서 1장 15절 16절에 보면 바울은 어머니 태로부터 택정하시고 은혜로 부르시니가 그 아들을 이방인에 전하기 위해서 자기를 부르셨다고 얘기되어 แล้ว 있거든요. ถูกเรียกมาเพื่อให้เป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐแก่บรรดาคนต่างชาติ 우리 단기 선교팀에 온 이유가 그 소명에 그 사명에 반응해서 온 거 아니겠습니까? แล้วผู้ทำภารกิจระยะสั้นมาเพื่ออะไรครับเพื่อเข้ามาเรื่องนี้ 우리 태국팀에게는 국내지만 우리에게는 선교지잖아요. สำหรับทีมไทยอันนี้คือในประเทศแต่สำหรับคนต่างชาตินี่คือต่างประเทศ 자, 두 번째 대지 다시 정리합니다. สรุปข้อสองนะ 우리를 부르신 소명이라는 거예요. พระองค์ทรงเรียกเราครับ 그 답은 두 번째가 뭐냐? 이렇게 돼 있어요. 그 기업의 영광의 풍성함이 어떠한지를 알기를 원한다 이렇게 했어요. และเพื่อรู้ถึงภูมิหลังฝ่ายวิญญาณของธรรมิกชนครับ 기업의 영광의 풍성함. 그 기업의 영광의 และ 풍성함. รู้ว่ามรดกที่มีศักดิ์ศรีของพระองค์สำหรับพวกธรรมิกชนนั้นบริบูรณ์เพียงไร 내가 이 장로님 직장 잘 모르잖아요. อาจารย์ไม่ค่อยรู้จักผู้ปกครอง 우리 장로님 치과 의사인데 치과 지금 어떻게 되어 있는지 แล้ว 모르잖아요. ผู้ปกครอง 규모가. ท็อปทำอาชีพเป็นทันตแพทย์ความใหญ่แค่ไหนไม่รู้ 뭐 어떤 뭐 사업하는 장로님이 있으면 그 사업의 사업장이 얼마나 큰지를 잘 모르잖아요. ในการทำธุรกิจก็ไม่รู้ว่าธุรกิจนั้นใหญ่แค่ไหน 바울은 แต่เปาโล 우리를 그 기업의 영광의 풍성함 속에 부르신 그 축복을 알기를 원한다는 ต้อ 거예요. งการให้เรารู้ถึงมรดกที่มีศักดิ์ศรีของพระองค์ที่เราได้รับมาครับ 여기서 기업이라는 단어는 산업을 말하는 게 ม 아닙니다. รดกในหน้าที่นี้ไม่ได้หมายถึงธุร 어떤 กิจ 상속, 유업 그런 걸 말하고 있어요. แต่กำลังพูดถึงมรดกที่เราได้รับมาจากพระเจ้าครับ 예를 들어서 구약에 보면 가나안 땅을 너에게 기업으로 주겠다 그렇게 되어 สม 있잖아요. มติในพระคัมภีร์เดิมนะครับพูดถึงว่า 그럼 하나님이 그 땅을 주겠다는 거 아니잖아요. พระเจ้าจะมอบแผ่นดินคานาอันให้ 땅을 유산 상속으로 주겠다는 말이 พ 아니잖아요. ระเจ้าจะมอบแผ่นดินนั้นแต่พระเจ้าจะทรงมอบสิ่งนั้นให้ 그래서 그 바울을 로마서 8장에는 정확하게 8장 15절 17절에 보면 그 기업이라는 단어를 정확하게 설명하고 ใน 있어요. โรมบทที่8ข้อ15ถึง17นะครับพูดถึงการได้รับมรดกนี้อย่างชัดเจน 자녀이면 하나님의 나라 상속자다 이렇게 돼 เมื่อ 있어요. เป็นลูกของพระเจ้าเราคือทายาทที่ได้รับ 여러분 베드로전서 2장 9절에 보면 중요한 단어가 나옵니다. ในพระธรรม1เปโตรบทที่2นะครับมีข้อที่สำคัญอยู่ 하나님에게 있어서의 그 기업이란 말은 베드로전서 2장 9절에 베드로 사도가 정확하게 얘기했어요. เขียนไว้ชัดเจนมากครับ 너희는 그의 소유된 백성이다 이렇게 돼 ท่านทั้ง 있어요. หลายเป็นประชากรที่พระองค์ทรงเลือก 하나님에게 있어서의 기업은 우리의 우리, 나요 เพราะ 나. ว่าสำหรับพระเจ้าแล้ว 하나님의 자녀. มรดกคือเราเนี่ยแหละครับ 그게 에베소 1장 13절 14절 보니까 기업의 보증이 되는 약속의 성령을 인치심을 받았다 이렇게 되어 있습니다. แล้วพวกท่านนั้นได้รับการประทับตาโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ 뭐 최종적으로는 하나님 나라입니다. สุดท้ายก็คือแผ่นดินของพระเจ้าครับ 근데 그 사실 목사님 저도 이게 안 다가와요. แต่สำหรับอาจารย์ที่เป็นเสวิบาลสิ่งนี้ก็ไม่ค่อยทัดใจสักเท่าไหร่ 내가 하나님 나라 상속받았다. ว่าเราได้รับมรดกเป็นแผ่นดินของพระเจ้า 별로 실감 안 나잖아요. มันไม่ค่อยรู้สึกถูกไหมครับ 상속이라는 거거든요. 상속. เพราะมันคือการได้รับ 하나님 나라를 기업으로 받았다는 เราได้ 거거든요. รับเป็นกรรมสิทธิ์ 아, 그래도 돈
10억이나 100억을 받아야지. ถ้าได้สัก10 ล้านก็ค่อยว่ากันอย่าง 보이지도 않는 하나님 나라 상속받아 내 나이가 지금 몇 แผ่นดินของ 살인데 พระเจ้าได้รับ 감이 เป็นกรร 없으면 มสิทธิ์ 감이 없어요. ก็เลยรู้สึกไม่ค่อยได้ 그리고 우리 안 받으려고 그러잖아. แล้วเรามักจะไม่อยากรับด้วย 그리고 안 가려고 และ 그러잖아. พยายามจะไม่ไปรับด้วย 우리 청년들에게 질문하겠어요. อาจารย์ขอถาม 난 모든 거 다 포기하고 하나님 나라 상속받고 싶어요 하는 친구 손 들어보세요. มีใครที่บอกว่าอยากทิ้งทุกอย่างและรับแผ่นดินของพระเจ้าเป็นกรรม 난 สิทธิ์ 그 기업의 영광의 풍성함인데 다른 거 다 포기하고 그냥 하나님 나라 상속받는 것으로 만족하겠어요 하는 손 ทุกอย่าง 들어보세요. เลยและรับแค่แผ่นดินของพระเจ้าเราพอใจและยกมือ 현석환사 그래도 돈이고 그래도 멋있는 남자친구고 ก็ยังเป็นเงิน 그래도 좋은 직장이지 뭐 하나님 나라 상속받은 게 그게 무슨 큰 แผ่นดิน 기업이에요. ของพระเจ้ามันจะเป็นกรรมสิทธิ์ยิ่งใหญ่ได้ยังไง 우린 그렇거든요. เราชอบเป็นแบบนี้ 바울은 แต่เปาโล 그 기업의 영광의 풍성함이 어떠한지를 알기를 원한다리 돼 ต้อง 있어요. การที่จะให้รู้ว่ามรดกที่มีศักดิ์ศรีของพระองค์สำหรับพวกธรรมิกชนนั้นสมบูรณ์บริบูรณ์เพียงไร 눈에 보이지 않는 흑암과 재앙과 창세기 3장을 무너뜨리는 하나님의 나라 แผ่นดิน 이걸 ของพ 원하고 ระเจ้าที่ 있어요. ทำลายอำนาจมืดและปฐมกาลบทที่ 3 지금도 이루어지는 하나님 나라의 일 การ 그걸 ของ 원하고 แผ่นดิน 있어요. ของพระเจ้าที่ยังคงเกิดขึ้นอยู่ในเวลานี้ 여러분 이번 단기 선교 이후에 하나님을 아는 축복이 있길 ทุกท่าน 바랍니다. ครับหลังจากจบแคมป์นี้ไปขอให้เรารู้ 우리의 마음을 열어 รู้จักกับ 하나님이 우리를 왜 부르시는지에 그다음 소명, 사명을 점점 알아가길 เรารู้ 바랍니다. ถึงการทรงเรียกและหน้าที่ที่พระเจ้าทรงเรียกและมอบให้แก่เรา 더 큰 것은 보이지 않지만 우리에게 주신 그 기업의 영광의 풍성함이 어떠한지를 알므로 그 그리스도 앞에 하늘과 땅의 모든 흑암이 무너지는 체험을 하길 ขอ 바랍니다. ให้เรารู้ถึงศักดิ์ศรีที่ยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงมอบให้ที่บริบูรณ์ขนาดนั้นนะครับและโดยผ่านพระนามของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงถือครองอำนาจในฟ้าและแผ่นดินและอำนาจมืดจะล่มสลายลงต่อหน้าพระนามของพระองค์ขอให้เรามีประสบการณ์กับสิ่งนี้ 신명기 7장 6절 7절에 이렇게 표현되어 있습니다. ในพระธรรมกันดารวิถีนะครับ 여호와께서 지상 만민 중에 너를 자기 기업의 백성으로 택하셨나니 ท่านทั้งหลายถูกเลือกจากพระเจ้าให้เป็นมรดกของพระองค์ 누구를 기업으로 삼으셨다고요? ให้ 하나님이 ใครเป็นมรดกครับ 땅을, แผ่นดิน 자동차를, หรือรถยนต์ 아파트 100억짜리를, หรือว่าอพาร์ตเมนต์ 태국 땅을 หรือแผ่นดินไทย 자기 백성을 แผ่นดิน 자기 ป 백성을 ระชากรของพระองค์ 자기 기업으로 ให้เป็นกับ 삼으셨다는 거예요. พระองค์ทรงให้แผ่นดินของพระองค์นั้นเป็นมรดกของพระองค์ 여러분 우리가 이건희 회장처럼 돈 수십조를 가지고 있는데 죽으면 가져갑니까? เรามีเงินเป็นล้านๆแล้วตายแล้วเอาไปด้วยได้ไหมครับ 살아가는 데는 필요하죠. ในการดำเนินชีวิตมันจำเป็น 죽을 때는 แต่ตอนตายเลยครับ 아무 소용이 มั 없습니다. นไม่จำเป็น 영혼만 มีแค่จิตวิญญาณ 영혼만 가는 거기 มีแค่ 때문에 จิตวิญญาณที่ไป 하나님은 자기 백성을 자기 기업으로 삼으셨다는 거예요. พระเจ้าทรงให้ประชากรของพระองค์นั้นเป็นมรดกของพระองค์ 바울은 이 기도하고 เปา 있습니다. โลอธิษฐานเรื่องนี้ครับ 제발 지혜의 계시의 영을 받아서 하나님 알아라. ว่าให้รับจิตวิญญาณให้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อให้มีสติปัญญา 너희 마음의 눈을 열어라. และให้เปิดตาใจ 왜 불렀는지를 알아라. และรู้ว่าเรียกมาทำไม 너에게 주신 영적 배경, 이 하늘나라의 배경의 기업의 풍성함을 알아라 이렇게 ให้ 얘기하고 รู้ 있습니다. ถึงภูมิหลังฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าทรงมอบให้ว่าเป็นพระพรขนาดไหน 신명기 9장 26절 29절에 이렇게 되어 있습니다. 신명기 9장 26절 29절에 ข้อที่บทเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 9 ข้อที่ 26 นะครับ 그들은 주의 큰 능력과 표심팔로 인도하여 내신 주의 백성 곧 주의 기업이로 소이다 이렇게 되어 있습니다. พวกเขาคือความยิ่งใหญ่เป็นประชากรของพระองค์และเป็นมรดกของพระองค์ 그러니까 이스라엘 백성들을 출애굽시켰잖아요. พระเจ้าให้อพยพคนอิสราเอลออกมาด้วย 이따가 마지막 제 세대지 때 얘기하겠지만 그 철저히 불신앙했잖아요. แล้วก็อยู่ท่ามกลางความไม่เชื่อแบบสมบูรณ์ 근데 그거를 하나님은 자기 기업의 백성으로 삼으셨다 แต่ 그러잖아요. ว่าพระเจ้าก็ยังคงให้เป็นประชากรและเป็นมรดกของพระองค์ 그래서 우리에게 있을 기업은 เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้ว 하나님과 성삼위 하나님과 하나님 나라의 배경입니다. คือภูมิหลังของพระเจ้าและพระเจ้าตรีกานุภาพครับ 그래 바울은 빌립보서 3장 20절에 보면 우리의 시민권은 하늘에 있다고 และใน 얘기하잖아요. ฟิลิปปีบทที่3นะครับเปาโลก็บอกว่าเราเป็นพลเมืองแห่งแผ่นดินสวรรค์ 마가복음 16장 14절 20절에 보면 ในมาระโก 하나님 보좌 우편에 계신 주님이 복음 전파할 때 지금 역사하신다고 되어 พระอง 있잖아요. ค์ทรงทำการงานในเวลานี้ที่พระองค์ทรงนั่งอยู่ณเบื้องขวาของพระเจ้า 저와 여러분 모두 ทุกท่านครับ 바울의 기도 속에서 ขอ
อให้อยู่ในคำอธิษฐานของเปาโล 하나님 제대로 아는 และ 축복 รู้จั 있길 กพระเจ้า 바랍니다. ขอให้เราได้รับพระพรนี้ร่วม 그리고 우리의 마음을 열어서 우리의 영적 배경이 얼마나 큰지를 ให้รู้ว่าภูมิหลังฝ่ายวิญญาณเรานั้นยิ่งใหญ่แค่ไหน 지금 생각 이게 이제 설교 준비하다 생각나는데 근데 제가 초등학교 때였던 것 อา 같아요. จารย์เพิ่งนึกออกตอนเตรียมคำเทศนานะครับน่าจะช่วงปฐม 후배하고 싸웠어요. 후배하고 อา 초등학교 จาร 때 ย์ทะเลาะกับรุ่นน้อง 얘가 자기 아버지 데리고 온다는 เขา 거예요. บอกว่าเดี๋ยวเขาจะพา 후배가 พ่อมา 초등학교 때 ตอนปฐม 아버지 데리고 온다는 거예요. 나한테 맞았거든. 그러니까 아버지 데리고 อา 온다는 จาร 거예요. ย์ทุบทำร้ายร่างกายแล้วก็ 데리고 오라 그랬죠. ไปเรียกพ่อมาแล้วก็บอกว่าพ่อพามาสิ 그러다가 아차 싶은 거예요. 데리고 오라 그랬다가 แล้วอาจารย์ก็เพึ่งนึกออก 바로 내가 미안하다 แล้ว 그랬어요. อาจารย์ก็เลยบอกเขาไปว่าขอโทษ 나는 부모님 안 เพ 계셨거든. ราะว่าอาจารย์ไม่มีพ่อแม่ 이모님이 2살 때, 4살 때 부모님이 돌아가셔서 부모님 안 계셨어요. 이모님이 저를 เพราะ 길러주셨어요. ว่าคุณป้าเป็นคนเลี้ยงดูครับเพราะคุณพ่อแม่ไม่อยู่ 얘네 아버지는 경찰이거든. แต่ว่าพ่อของเด็กคนเนี้ยเขาเป็นตำรวจ 나는 부모님 안 계시고 얘네 아버지는 경찰이라. งั้นพ่อแม่อาจารย์ไม่มี 큰일 พ่อ 나잖아요. เขาเป็นตำรวจ 내 그 친구한테 미안하다 그랬어요. ก็ 미안하다 เลยไป 그랬어요. ขอโทษรุ่นน้องว่าขอโทษ 우리 아버지는 누굽니까? แล้วพ่อเราเป็นใครครับ 우리의 영적 아버지 พ่อ 누굽니까? เราฝ่ายวิญญาณเป็นใครครับ 하나님이라는 거예요. พระเจ้านะครับ 내가 평생 그렇게 살다 보니까 눌려 แล้ว 살았다니까. พออาจารย์ใช้ชีวิตแบบเนี้ยก็โดนกดขี่ตลอดเวลา 그 기업의 영광이 풍성함을 모르고 ไม่ 살았다니까요. รู้ถึงความบริบูรณ์ของมรดกของพระเจ้า 여러분 다 치유받으셔야 돼요. ทุกท่านครับขอให้เราได้รับการเยียวยาทั้งหมด 여기 우리 한국팀 중에 그 제가 이제 그 좀 저는 장점이면서 단점이 뭐냐면은 좀 오픈 마인드의 설교가 เอ่อ 지금 많이 절제하고 있어요. จริงๆอาจารย์เนี่ยเป็นทั้งจุดเด่นและจุดด้อยในเวลาเดียวกัน เวลาเทศนาอาจารย์ค่อนข้างที่จะโอเพนไมล์นิดหนึ่งนะครับ 한국의 대형 교회 몇만 명 모이는 교회에 그 오정현 목사님이라고 있고 그 다음에 이제 이찬수 목사님이라고 계셔요. 합동 측에 아주 대형 교회입니다. มีเสวิบาลที่อยู่ในคริสตจักรใหญ่ๆอยู่สองท่าน 그 오정현 목사님은 아주 이렇게 정확하게 원고에서 자기에게 한 번도 안 하십니다. เขาจะพูดตามสคริปต์ 대형 교회. 근데 접속수는 한 몇만 명 안 돼요. มีคนประมาณมา 근데 이찬수 목사님은 접속수가 20만 명이 넘어요. แต่ว่าอีกท่านหนึ่ง 엄청나죠 มีคนฟังประมาณ2 ล้าน 근데 이분은 오픈 마인드라. เขาเนี่ยจะโอเพนไมล์นิดหนึ่ง 한 주간 있었던 게 다 해. เขาพูดทุกอย่างที่ทำมาอาทิตย์นี้ 그러니까 우리 집 사람 들으면 기절할 것 งั้น 같아. ถ้าภรรยาอาจารย์ฟัง 목사가 왜 그런 얘기 하냐고 จะ 막. ว่าคือพูดไปเรื่อย 성향이 다른 거죠. 제가 성향이 다른 거죠. คือทิศทางมันไม่เหมือนกัน 막 오픈 마인드로 설교를 막. อาจารย์ชอบเทศแบบโอเพนไมล์ครับ 어떤 목사님은 전혀 안 하고 딱 บางท่านนี่ไม่พูดเลยเรื่องตัวเอง 나쁘고 좋은 건 없습니다. คือมันก็ 딱 ไม่ได้ 자기 스타일이 มี 있어요. ร้ายหรอกครับมันเป็นแค่รสนิยมของเขา 제가 3대지 들어가기 전에 하나 얘기하게 돼 있어요. ก่อนเข้าข้อ3ใหญ่อาจารย์ขอพูดเรื่องหนึ่งครับ 이 캠프 7번 오신 분이 있어요. มีคนที่มาแคมป์7 รอบ 저희 교구에 ในแผนกที่อาจารย์ดูแล 채 뭐라고 있어요. มีเทรอะไรสักอย่างหนึ่งท่านหนึ่ง 나는 무슨 생각이 드냐면은 อาจารย์รู้สึกยังไงรู้ไหมฮะ 내가 그러니까 완벽할 수는 없지만은 저게 치유 안 되면 내가 죄인이다. คือมันมีความรู้สึกแบบนี้ว่า 하나님 제 값을 나한테 찾을 것 ถ้า 같아. เขาคนนั้นไม่ได้รับการเยียวยามันคือความผิดของอาจารย์ และอาจารย์ต้องได้รับการบทลงโทษจากพระเจ้า ถ้าคนคนเนี้ยไม่ได้รับการเยียวยา 그러니까 시간이 가면 갈수록 치유되고 회복되지 않으면 저한테 제 값을 찾을 เพ 것 ราะว่า 같아요. ยิ่งเวลาผ่านไปแล้วอยู่กับอาจารย์ แล้วยังไม่ได้รับการเยียวยาอยู่งั้นใครผิดก็อาจารย์ผิด 너는 왜 태국 7번 데리고 다니면서 그 왜 치유를 못 시켰냐고 나한테 올 것 같아요. พระเจ้าก็จะกลับมาหาอาจารย์แล้วบอกว่าพาไปไทยตั้ง7 รอบแล้วทำไมไม่ได้รับการเยียวยาสักทีเจ้าผิด 마지막 세 번째입니다. ข้อ3ใหญ่ 다시 정리합니다. สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ 지혜와 계시의 영을 줘서 하나님 능력 알도록 기도하셔야 됩니다. ขอให้เราอธิษฐานครับเพื่อให้เรานั้นมีตาใจของเรานั้น 두 번째는 우리를 왜 부르시는지에 대한 소망과 우리의 배경, 기업의 영광이 얼마나 풍성한지를 누리셔야 เรา 됩니다. จำเป็นที่ต้องรู้ครับว่ากรรมสิทธิ์และมรดกที่พระเจ้าทรงมอบให้และภูมิหลังฝ่ายวิญญาณของเรานั้นยิ่งใหญ่แค่ไหน 마지막 세 번째가 중요합니다. 3สุดท้ายอันนี้สำคัญนะครับ 뭐라고요? 마지막 세 번째가 중요합니다. ข้อ3สำคัญนะครับ 돈을 받았어. เราได้รับเงินมาแล้ว 뭐 수고했다고 돈을 ส 받았어요. มมุติว่ามีคนเอาให้เงินมา 돈만 가지고 있으면 뭐 합니까? แล้วมีเงินอย่างเดียวทำ 돈을 그 가치에 맞게끔 사용해야 되는 มัน 거예요. ต้องใช้ให้สมกับคุณค่าของเงิน 건물 엄청 잘 지었어. สมมติว่าสร้างตึกมาสวยมาก 근데 비가 오거나 흐리거나 밤이면 어둡잖아요, 그죠? แต่ถ้าฝนตกฟ้าร้องมันมืดมันก็จะมืดถูกไหม 불을 켜야 되죠. ก็ต้องเปิดไฟ 다 주셨어요 이제. ไ
งั้นให้มาหมดแล้ว 세 번째가 중요합니다. ข้อ3สำคัญครับ 세 번째 보니까 바울이 뭐라고 표현합니까? ข้อ3เปาโลพูดว่าอะไรครับ 그의 힘의 능력으로 역사하심을 따라 그분이 힘의 능력으로 성삼위 하나님 지금 역사하고 있는데 เราที่เชื่อนั้น 성삼위 하나님이 지금도 능력으로 역사하고 있는데 พระเจ้าตรีการพระยังคงทำการงานของพระองค์อยู่ 저를 보세요. ดูอาจารย์ครับ 그 능력이 지금 내 안에 여러분 안에 능력으로 역사하시겠다는 และ 거거든요. เป็นฤทธิ์เดชเดียวกัน 이게 중요하거든요. กับการทำภารกิจอันทรงอานุภาพและทรงพลังของพระองค์ 여러분 사용 안 하면 안 เรา 되잖아요. ต้องใช้ถูกครับไหมครับ 누구 말 따라 돈이 있으면 ถ้ามีเงิน 배고프면 밥을 사 ถ้า 먹어야죠. หิวและมีเงินก็ต้องซื้อกิน 누가 그러대요? 쌀 장사가 쌀을 옆에 놔두고 굶어 죽는다고. มีคนพูดแบบนี้ครับว่าคนขายข้าวตายเพราะอดข้าว 여러분 이해 안 가겠지만 기름 장사가 추운 겨울에 얼어 죽는다네. 불을 안 แล้วก็มี 떼가지고. คนพูดแบบนี้ครับ 뭐 ว่าคนขาย 태국은 น้ำมัน 춥진 않지만 ตายเพราะหนาว 쌀은 밥을 지어 먹고 เอาข้าวก็หุงกิน 추운 겨울에 기름을 떼서 방을 따뜻하게 만들죠. ในช่วงกลางคืนของฤดูหนาวก็ใช้ 세 번째가 중요합니다. ข้อ3สำคัญครับ 우리에게 끊임없이 불신앙과 창세기 3장이 몰려옵니다. ความไม่เชื่อและปฐมกาลบทที่3มันจะท้าโถมเข้ามาหาเราอย่างไม่มีสิทธิ์ 근데 바울은 뭐라고 표현합니까? แต่เปาโลพูดว่าอะไรครับ 그의 힘의 능력으로 역사심을 따라 베푸신 능력이 우리에게 베푸신 능력이 얼마나 큰지를 เรารู้ 알기를 ว่า 원한다는 ภาพ 거예요. ของพระองค์ยิ่งใหญ่มากมายเพียงไรสำหรับเราที่เชื่อนั้น 그래서 우리가 조금 힘들 때, งั้นถึงในตอนที่เราลำบากนิดหนึ่ง 뭐 조금 영적으로 시달릴 때, หรือว่าในตอนที่เราลำบากฝ่ายวิญญาณนิดหนึ่ง 우리가 조금으로 영적으로 안 좋을 때, หรือตอนที่เราไม่ค่อยดีสภาพฝ่ายวิญญาณ 문제가 올 때 ตอนมีปัญหา 기도 조금만 อ 하면요 ธิษฐานสักนิดหนึ่งครับ 회복이 됩니다. มันจะรับการลื้อฟื้น 능력이 그분부터 와요. อิทธานุภาพจะมา 흑암은 ถึงเรา 꺾이고 불신앙은 무너지고 우리가 치유되기 시작해요. เราจะเริ่มได้รับการเยียวยา 최영미 권사님 알겠어요? 오늘만 하고 안 얘기 안 할 테니까. อาจารย์จะพูดเทศวันนี้พอ 내가 얘기했죠. 최영미 권사가 치유되면 세상은 다 치유된다. จริงๆเหมือนกับที่อาจารย์บอกนะครับถ้ามัคคณายิกาอาวุโสท่านนี้ได้ 본인과 รับ 나가 การเยียวยา 땅끝이라고. ทั้งโลกได้รับ 본인이 การเยียวยา 땅끝이고 나도 땅끝이야. เพราะว่าก็เป็นสุดปลายแผ่นดิน 본인이 안 되면 책임을 누가 묻는다고 하나님은 แล้วถ้าไม่ได้ใครรับผิดชอบ อาจารย์จอห์นรับผิดชอบ 왜냐하면 여러분 보세요. 뭐 골로새 3장 10절이든 에베소 4장 24절을 보면 하나님의 형상을 입은 사람이 계속해서 성장한다 그랬거든요. 하나님의 형상으로 새롭게 날마다 바뀌어야 하니까 ไม่ว่า 치유될 จะเป็น 수밖에 พระธรรมโคโล 없죠. สีหรือเอเฟซัสนะครับเขียนไว้อย่างชัดเจนว่าผู้ที่ได้รับพระฉายาของพระเจ้านั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงและเติบโตขึ้นตามที่พระองค์ทรงต้องการ 그래서 저분이 그래도 메시지는 정확하게 แล้ว 잡습니다. เขาคนนี้นะครับเมสเสจเขายึดจับชัดเจนมาก 현장도 정확하게 잡아요. ยึดจับชัดเจน 양력이 มาก 양력이 안 돼서 그렇지만 제가 잡습니다. แค่ไม่เติบโตเฉยๆแต่ว่ายึดจับชัดเจนมาก 정확하게 잡아요. 자, 그래서 세 번째 이게 우리 속에 임하도록 기도해야 될 줄 เพราะฉะนั้น 믿습니다. ขอให้เราเชื่อครับว่าเราต้องอธิษฐานเผื่อสิ่งนี้ให้ฤทธานุภาพของพระองค์นั้นจะเกิดขึ้นในเรา 자, 결론입니다. สรุปครับ 여러분, 이런 엄청난 사도 바울도 자기 자신에 대해서 뭐라고 간증합니까? ทุกท่านครับแม้กระทั่งเปาโลที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ 만삭되지 못한 자 สารภาพว่าเขาพูดว่าอะไรรู้ไหมครับ 만색들이 못하면 미숙아로 เขา 태어났다는 บอกว่า 거잖아요. เขาเป็นผู้ที่เล็กน้อย 사도 중에 가장 작은 เขา 자, เป็นผู้ที่เล็กน้อยที่สุด 성도 중에 제일 큰 작은 자보다 더 작은 자. และเป็นเล็กน้อยที่สุดในบรรดาคนเล็กน้อย 여러분 키 작은 분 있잖아요, 그죠? เรามีคนตัวเล็กถูกไหมครับ 그보다 더 작다는 거예요. เล็กยิ่งกว่านั้นอีก 성도 중에 작은 성도보다 더 작다고 바울은 เขา 얘기해요. บอก 엄청난 ว่าใน 바울인데 ธรรมิกชนที่เล็กเขาเล็กกว่าเขาอีก 더군다나 죄인중에 개수라고 แล้ว 얘기했어요. บอกว่า 여러분 잘나면 얼마나 ตัว 잘났습니까? ทำกลางคน 여러분 똑똑하면 얼마나 เรา 똑똑해요. ฉลาดจะฉลาด 여러분 엘리트면 얼마나 อี 엘리트예요. ลิทและอีลิทแค่ไหนครับ 교만해가지고 ยิงยโส 누구를 판단합니까? แล้วจะไปตัดสินใครครับ 초대교회 성도들은 육체에 따라 지혜로운 자가 많지 아니하며 몸볼 좋은 자가 많지 아니하도다 이렇게 되어 บรรดา 있습니다. สมาชิกคริสตจักรยุคแรกนะครับเป็นผู้ที่อ่อนแอเป็นผู้ที่ไม่มีปัญญาและไม่มีตระกูลสูงส่งครับ 심지어 예수님이 승천을 지켜본 사람들 향해서 천사들이 뭐랍니까? 갈릴리 사람들아 이렇게 되어 있어요. มากไปกว่านั้นในตอนที่ในตอนที่พระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ทูตสวรรค์กลับพูดว่าชาวกาลิลีเอ๋ย 그 갈릴리 사람들이라는 말은 그 당시에 최고 빈촌에 사는 사람들, ชาวกาลิลีในยุคสมัยนั้นคือ 빈민가에 사는 사람들, บ้านนอก 배경이 없는 สมัย 사람들. นั้น 근데 이런 사람들이 세계복음한 거 ก็คน 아니겠습니까? เหล่านี้แหละครับคือคนที่ทำภารกิจโลก 여러분 이번 주제였던 다윗의 아둘람골에 있었던 피신했던 사람들이 환난당한 자, 빚진 자,
그리고 원통한 자들이 다 모였거든요. ทุกท่านครับในถ้ำอดุลัมที่เป็นเนื้อหาของดาวิดข้อพระคัมภีร์หลังในตีครั้งนี้นะครับ 그들이 다윗 왕궁의 초석을 เขา 이뤘습니다. เป็นคนที่มีหนี้สินเขาเป็นคนที่อยู่ในถ้ำกลางความไม่พอใจแต่เขาอยู่ร่วมในถ้ำอดุลัมครับ 여러분은 지금 어디 출신인가요? เรามาจากไหนครับทุกท่าน 어떻게 살아왔습니까? เราใช้ชีวิตมาอย่างไรครับ 앞으로 어떻게 살 แล้ว 것입니까? อนาคตเราจะใช้ชีวิตอย่างไรครับ 어떤 면에서는 절대 불가능한 상황이라. ถ้าเราดูในมุมหนึ่งนะครับเราเป็นตัวตนที่เป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำ 다윗은 도망자여 절망의 골짜기와 죽음의 이기기 속에서 이렇게 เป็น 고백합니다. คนที่หลบหนีและท่ามกลางความตายเขาสารภาพแบบนี้ครับ 시편 57편 7절 8절에 이렇게 고백합니다. ในสดุดีบทที่ 57 하나님이여 내 마음이 확정되고 확정되었사오니 내가 노래하고 내가 찬송하리로다 이렇게 되어 있습니다. ข้าแต่พระเจ้าจิตใจของข้าพระองค์นั้นข้าแต่พระเจ้าใจของข้าพระองค์นั้นมั่นคงใจของข้าพระองค์นั้นมั่นคง 여러분 어떤 환경 내 자신 속에서도 확정하고 확정할 것이 뭐냐면 복음이면 된다. ไม่ว่าจะเป็นสภาพแบบไหนนะครับ 하나님의 능력이면 된다. แบบไหนก็ตามขอให้เราคิด 하나님은 나를 전도 선교 속에 쓰실 것이다. แค่เราอยู่ในพระเจ้าก็เพียงพอพระเจ้าทำได้ 방콕 예원교회를 쓰실 것이다. พระเจ้าจะใช้แค่ 선교의 교도부가 될 พ 것이다. ระเจ้าจะให้เรา 예언의 흐름에 주도적인 역할을 할 것이다. เราจะให้เป็น 예언 선교의 주도적인 역할을 할 것이다. 제자 운동 펼칠 것이다. ให้เกิดการเคลื่อนไหวสาวก 그래서 나 얘기하겠지만 은비전사가 이 드리고 있는 예배 이런 것도 다 올리셔야 돼. 목사님도 올리셔야 돼. ต้องยกเอารายงานด้วยนะครับ 가끔 자랑도 해야 돼. 자랑도. จริงๆต้องอวดบ้างหมายถึงว่านมัสการที่ทำอยู่ 자랑을 안 하니까 모르잖아요. เพราะทางนู้นไม่รู้เลยเพราะไม่เคยอวด 덜 자랑해야 될 사람이 자랑해보고 자랑해야 될 사람이 안 자랑하고 이게 뭡니까 ไอ้ 이게? คนที่ไม่ควรจะอวดเนี่ยกับอวดไอ้คนที่ส่วนคนที่ต้องอวดเนี่ยไม่อวดเลย 8절에 내 영광아 깰지어다 비파와 수고만 깰지어다 내가 새벽을 깨우리로다. ในข้อที่ 8 ครับจิตใจของข้าพเจ้าจงตื่นขึ้นพินใหญ่และพินเขาคู่จงตื่นขึ้นข้าพเจ้าจะปลุกอรุณ 이건 비파와 수금이란 말은 다윗의 재능을 말하고 พิน 있거든요. ใหญ่และพินเขาคู่นั้นพูดถึงความสามารถ 내 영광이란 말은 이런 여러 가지 위기 속에 지금 우리 교단적으로 이 위기 속에서 거기에 머물지 않고 깨어서 다시금 일어난다는 แล้ว 의미거든요. จิตใจของข้าพเจ้าจงตื่นหมายความว่าในสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ท่ามกลางความยากลำบากในด้านของเครือข่ายของเรานั้นนั่นแหละครับเราต้องปลุกขึ้นมาใหม่ 여러분 저와 여러분이 절대 불가능, 절대 가능으로 만드시는 하나님 앞에서 믿음의 결단을 외치시기 ขอให้เรา 바랍니다. มีความการตัดสินใจในความเชื่อครับที่อยู่ต่อหน้าพระเจ้า 시편 57편 9절 말씀처럼 주여 내가 만민 중에 주께 감사하며 문 나라 중에서 주를 찬송하리로다 고백하시기 ข้อที่ 바랍니다. 9ครับข้าแต่องค์เจ้านายข้าพระองค์จะขอบพระคุณพระองค์ท่ามกลางชนชาติทั้งหลายข้าพระองค์จะร้องเพลงสดุดีพระองค์ท่ามกลางชาวประเทศทั้งหลาย 시편 57편 10절 말씀처럼 무릇 주의 인자는 커서 하늘에 미치고 주의 진리는 궁창에 이르나이다 이렇게 고백하시기 ว่า 바랍니다. เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ใหญ่ยิ่งถึงฟ้าสวรรค์ความซื่อสัตย์ของพระองค์สูงถึงเมฆ 57편 11절 말도 하나님의 주는 하늘 위에 높이 들리시며 주의 영광이 온 세계에 높아지기를 원하나이다. แล้วในข้อที่ 11 ครับข้าแต่พระเจ้าขอทรงเป็นที่ยกย่องเหนือฟ้าสวรรค์ขอพระสิริของพระองค์อยู่ทั่วแผ่นดินโลก 이게 뭡니까? 전도 선교잖아요. การประกาศและการทำธุรกิจครับ 그 장로님은 선교 현장에 와 있는 ผู้ 거라. ปกครองมาอยู่ในพื้นที่ทำธุรกิจ 여기 장로님은 선교 현장을 보러 왔고 있어요 지금. ผู้ปกครองมาดูและก็มีคนที่อยู่ที่นี่ 그래서 선교 현장을 깨우며 세우는 단기 선교의 주제가 여러분 자신 되시기를 예수 그리스도로 เพราะฉะนั้น 축원합니다. ขออวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่หัวข้อในการปลูกทุ่งนานั้นจะเป็นการปลูกตัวเราจริง 하나님 아버지 감사를 ๆขอบ 드립니다. พระคุณพระเจ้า 우리에게 영안을 열어주사 하나님 알기를 ขอ 원합니다. พระองค์จะทรงเปิดตาใจของเราให้เรารู้จักกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น 우리 마음에 눈을 여사 하나님이 왜 우리를 부르셨고 그 기업의 영광의 풍성함이 무엇인지를 알기를 ขอ 원합니다. พระองค์จะทรงเปิดตาใจของเราให้เรารู้ถึงการทรงเรียกและหน้าที่ที่พระองค์ทรงเรียกเรา 끊임없이 우리에게 오는 창세기 3장 우리 자신의 연약함들을 뛰어넘어 능력으로 역사하시는 주님을 체험하기를 ให้ 원합니다. เรานั้นมีประสบการณ์กับพระองค์ที่ให้เราสามารถก้าวข้ามความอ่อนแอของเรา 지금 역사하여 ขอพระองค์ 주시옵소서. จะทรงทำการงานในเวลา 앞으로도 역사할 줄 เชื่อ 믿습니다. ว่าพระองค์จะทรงทำการงานในอนาคต 예수 그리스도 이름으로 기도드리옵나이다. อธิษฐานในพระ 아멘. เยซูคริสต์